ของเรามันเริ่มตั้งแต่การก่อสร้างวัดตรงนี้มันก็มีที่มาจากเราเป็นนักปฏิบัติเป็นพระกรรมฐานพระธุดงค์ปักหลักมาสร้างวัดปฏิเขาแบบเอ่อปฏิปทาก็ติดมาตั้งแต่เราศึกษาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ศึกษาธรรมะพุทธเจ้าก็ประพฤติไปวัดต่อมาเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าก็เกิดเป็นความมงคลจากหนึ่งคนหนึ่งองค์ก็เป็นหนึ่งรวมมีอุบาสกอุบาสิกาแม่ชีมารวมกันเข้าจากหนึ่งก็เป็นสองเป็นสามเป็นสี่ก็ขึ้นดีมาเรื่อยๆนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อมานพท่านประจำนะอืมถ้าวัดวาไหนหรือว่าสถานที่สำนักไหนที่มีการปฏิบัติอยู่เนี่ยแม้องค์เดียวก็ไม่ขาดแคลนหรอกไม่อดอยากนะให้สังเกตดูเนาะอืมวัดเราถึงเป็นวัดน้อยวัดใหม่แต่ก็อาหารการกินที่เราดูก็ไม่อัตคัดพอได้อยู่ได้กินนะแล้วบุญที่เราสั่งสมมาในบารมีของพระพุทธเจ้าท่านคุ้มครองดูแลเพราะว่าผู้ประพฤติปฏิบัติตามท่านมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราสืบมาอีกโดยบารมีของท่านตรงต่อมาที่เราและบารมีของเราที่สร้างขึ้นมาเองอีกที่ปฏิบัติแต่ละวันนะคนเดียวก็มีพลังพอมีมารวมกันหลายท่านหลายคนหลายองค์พลังก็มากมายมหาศาลขึ้นตามไปอีกนะเพราะว่าของความบริบูรณ์สมบูรณ์เป็นไปตามลำดับไม่ว่าทานศีลภาวนาทานก็อุดมสมบูรณ์ผู้คนก็หลั่งไหลมานะศีลก็มาทำร่วมกันก็เป็นพลังการปฏิบัติเขาก้าวหน้ากับอาศัยกำลังจิตกำลังนี้ร่วมกันแต่ความสว่างไสวของดวงจิตของแต่ละท่านแต่ละองค์เนาะนี่ท่านครูบามาอยู่ไม่กี่วันท่านรู้เห็นอะไรมากมายนะในหกเรานี่มีพวกวิญญาณพวกเทวดาหลั่งไหลมาไม่ใช่เห็นองค์เดียวนะครูบาเราอาตมาได้ยินท่านสนทนากันนั่นมันมีความอัศจรรย์อยู่เขาหลั่งไหลมาเพื่ออะไรเขาเห็นแสงสว่างแสงสว่างของนักปฏิบัติตามนุษย์แลไม่เห็นแต่พวกโลกทิพย์โลกวิญญาณเขาแลเห็นแต่มนุษย์อาศัยแลเห็นด้วยตาเนื้อก็คือดูข้อวัดข้อปฏิบัติของท่านว่าท่านประพฤติปฏิบัติดีไหมงดงามไหมสถานที่ร่มรื่นสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยงดงามไหมนี่มนุษย์อาศัยดูตรงนี้นะดูข้อวัดการปฏิบัติแต่เทวดาเขามีตาในเขาเห็นทั้งภายในภายนอกเห็นเหมือนมนุษย์เห็นภายนอกภายในเขาเห็นจิตใจของบุคคลนั้นสว่างไสวไหมหรือมืดดำอยู่นะมีความเมตตาต่อสรรพสัตว์ไหมพวกวิญญาณเขาจะเห็นแต่ว่าเขาก็สู้มนุษย์ไม่ได้ที่มีร่างกายได้มาให้ทานรักษาศีลภาวนาเขาได้อาศัยแต่อนุโมทนาแล้วก็รอรับส่วนบุญส่วนกุศลความเมตตาจากพวกเราจากนักปฏิบัติจากมนุษย์นี่ข้อได้เปรียบเสียเปรียบมันก็มีมนุษย์ตาไม่เห็นเหมือนเทวดาแต่มีร่างกายสร้างสามารถทรงมรรคผลนิพพานได้เอาร่างกายมาสร้างบารมีนี่มันมีความแตกต่างแต่มันมีความทุกข์ด้วยกันนั่นแหละมันจะมีร่างกายไม่มีร่างกายผู้มีสติมีปัญญาเขาเป็นวิญญาณเขารู้คุณค่าว่ามันทุกข์ทรมานยังไงเมื่อเห็นผู้ประพฤติปฏิบัติมารวมกันมีแสงสว่างสวยก็กำลังไหลมาบอกต่อกันวิญญาณที่ไม่มีบุญก็เดินมาจูงลูกจูงหลานมาค่อยๆมาเทวดาผู้มีบุญก็มาได้ไวมันเป็นแบบลักษณะแบบนั้นการประพฤติปฏิบัติให้พวกเราเชื่อศรัทธาในสิ่งเหล่านี้ได้เอาใจภายในใจเราเป็นข้อวัดข้อปฏิบัติเพราะว่าข้อพิสูจน์พระศาสนามันจะเห็นไปตามลำดับประพฤติปฏิบัติเราจะเห็นเองดอกว่ามีสติมีสมาธิมีปัญญาเพิ่มขึ้นมันจะเห็นความละเอียดของจิตใจไปตามลำดับมันจะเห็นสิ่งราวต่างๆที่เราคนทั่วไปไม่เห็นท่านก็จะเห็นตามลำดับของภูมิจิตภูมิธรรมของท่านตามบุญวาสนาแต่ละองค์
แต่เป็นสิ่งที่มาพูดคุยกันเฉพาะในวงกรรมฐานเท่านั้นดอกหรือพูดทั่วไปก็ไม่ได้ อันนี้พูดในฐานะพวกเราที่เชื่อในศาสนาและมารวมกันอยู่ตรงนี้เมื่อประพฤติปฏิบัติไปจิตมันรู้เห็นบางอย่างรู้สัมผัสก็มีให้เห็นอยู่แต่นักปฏิบัติต่อไปมันจะรู้มันรู้ละเอียดก็ให้เห็นภาพเห็นอะไรเกิดขึ้นมาว่าใครจะมาใครจะไปนะมันมีนะของนี้นะพิสูจน์ด้วยตัวเราแต่ท่านไม่ให้ยึดเอาดอกอันนี้เป็นของแถมเป็นของกำลังใจว่าถ้าประพฤติปฏิบัติตามพระเจ้ามีจริงท่านให้เราเน้นการดูจิตดูใจดูลมหายใจมีความสงบเยือกเย็นไปตามลำดับก็มีความสงบเยือกเย็นไปตามลำดับมันทั้งลืมตาหลับตานะถ้าถึงจุดนี้นี่ให้สบายใจบุคคลนั้นนะนั่งอยู่เฉยๆทำงานทำการก็เย็นท่านว่าปัสสัทธิต้องปัสสัทธิของพระเจ้าคือความสงบตั้งมั่นจิตสงบของนี่หลวงพ่อมนพประเทศประจำเพราะว่าสงบนั่นหมายถึงว่าไม่ใช่สงบแบบทานฤาษีอันนั้นก็เป็นอีกแบบนึงแต่สงบแบบพระเจ้าคือปัสสัทธิมีความสงบเยือกเย็นจิตตั้งมั่นไม่ออกไปจากกายและใจพิจารณาอยู่ในกายอยู่ในสติปัฏฐานสี่มีความสงบเยือกเย็นไปตามลำดับทั้งวันพูดคุยกันอยู่ก็เย็นนี่ความเย็นตัวนี้จะนำไปสู่ความเป็นกลางถ้าใครไปวัดถึงนี้นะใจมันจะเป็นกลางก็ความเย็นอยู่ตลอดเวลาความเย็นนี้ก็เป็นปิติหนึ่งปิติที่มันมีความเย็นพิเศษที่ใจมันจะเป็นกลางได้เพราะว่ามันอยู่ทั้งวันนิวรณ์ไม่มีผู้ที่เท่าถึงตรงนี้นิวรณ์ไม่มีคือใจเป็นกลางอันนี้หลวงพ่อพระเทศมาเข้าใจนะ เข้าใจเราปฏิบัติถึงของมันแต่เราไม่ตัดสินหรอกว่าเป็นอะไรแต่เรารู้ที่ครูอาจารย์เทศไม่สงสัยนะครับครูอาจารย์